ผมตัดแน่มันจะมาแล้วมือกลางคุณจะมาให้เราเก็บไว้เส้นหมดแล้วเหรอมีแค่ในหม้อหม่าม่าหม่าม่าวางอยู่ไม่เห็นเลยไม่เอาไอ้พวกข้างนอกไม่ได้กันเหรอพวกข้างนอกอ่ะก็ได้พอได้เจ๊มันเข้าอ่าวเว้ยมงอ่ะไปแล้วเดี๋ยวเอาไว้ปล่อยเจ๊งดูพี่ถ่ายวิดีโอมงเก็บพงไปหมดเลยเหรอพี่ทำสารคดีเก็บพงไปผืนหนึ่งพงกลางอันริมไม่ได้เก็บโอ้ยเก็บไปทำหากมันไงไฟด้วยดูฮะไฟไปด้วยเอ้ยตายลืมเลยลืมพันนะนี่กามันเลอ6 ขีดได้นะปล่อยจัดตัดนี่กินดูน้องเนี่ยน้องเดินอ่ะไม่อันนั้นไม่ต้องแขวนอันนั้นน้องดูล่างยืนอยู่นั่นเองรุ่นอะไรอ่ะลูกน้องใส่ไม่มีลิปสติกเรียบร้อยโอ้ย